สำหรับหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่จะช่วยเราในการตัดสินใจว่าสำหรับหุ้นที่เราเลือกมาแต่ละตัวเนี่ยเราอยากที่จะเลือกหุ้นตัวนี้เนี่ยที่ strike price ไหนนะครับจะมี expire date วันไหนนะครับเงินที่เราจะได้จากการที่เราเทรดหุ้นตัวนี้เนี่ยจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับแล้วในขณะเดียวกันผมก็คำนวณออกมาให้สำหรับทุกๆอันเลยว่าเราจะมี annualize ROI ที่เท่าไหร่ก็คือคำนวณออกมาเป็น ROI ต่อปีนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เนี่ยวิธีการเลือกหุ้นของเราเนี่ยจะเห็นว่าด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในส่วนของฟิลเตอร์ทั้งหมดเลยในส่วนของฟิลเตอร์เนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับในส่วนของฟิลเตอร์เนี่ยส่วนแรกเลยเนี่ยเอาไว้เลือกว่าเราต้องการที่จะมองดูหุ้นตัวไหนนะครับส่วนที่2เนี่ยเอาไว้ดูว่าระยะเวลาของ expiry date เนี่ยเราอยากที่จะให้มันเร็วหรือช้าขนาดไหนเราอยากได้1 week แล้วก็กด2 week 1 มันขึ้นไปหรือว่าเกิน1 มันขึ้นไปเป็นต้นนะครับ strike เนี่ยเราก็จะดูได้เลยว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเทรดหุ้นตัวนี้เนี่ยที่ราคา strike price อยู่ในช่วงราคาเท่าไหร่ถึงช่วงราคาเท่าไหร่นะครับสมมติเราบอกว่า200เนี่ยเราไม่อยากเทรดเนี่ยเราก็เลื่อนลงมานะครับแล้วก็ในฟิลเตอร์อันสุดท้ายนะครับก็คือเอาไว้ดูว่าเราอยากเทรดหุ้นตัวนี้เนี่ยโดยที่ได้ ROI กลับมาสักเท่าไหร่นะครับอยู่ในช่วงราคากี่เปอร์เซ็นต์ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับสมมุติยกตัวอย่างหุ้น FedEx นะครับวิธีการที่เราจะดูราคาหุ้นตัวนี้เนี่ยก็คืออันดับแรกเรากดไปที่ฟิลเตอร์ก่อนนะครับเราสามารถจะเลื่อนดูก็ได้นะครับแต่ว่าวิธีที่ง่ายกว่าก็คือเราสามารถพิมพ์ได้เลย FedEx ตัวอักษรย่อจะเป็น FDX นะครับแล้วก็พิมพ์ FDX เข้าไปราคาหุ้น FedEx ก็จะออกมานะครับทีนี้สมมุติว่าผมบอกว่า FedEx เนี่ยช่วงนี้ราคามันแกว่งเยอะผมเลยอยากที่จะคุมให้ expire ของผมเนี่ยอยู่ไม่เกิน2 วีคเพราะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทิศทางในระยะยาวๆมากๆต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเลยจิ้ม FedEx แล้วก็บอกว่าขอ expire ภายใน2 วีคนะครับทีนี้เนี่ยล่าสุดสมมติว่าผมเห็นแล้วว่า FedEx เนี่ยจากตารางที่แล้วเนี่ยราคามันติด support อยู่ที่ประมาณสัก150 US ดอลลาร์นะครับผมก็เลือกไปว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมไม่มีทางให้ strike price ไปถึง170นะครับผมอยากที่จะเทรดอยู่ที่150 ดอลลาร์นะครับ150 ดอลลาร์ลงไปนะครับที่ราคาไหนก็ได้111ถึง150นะครับแล้วในขณะเดียวกันผมเองก็อยากจะได้ ROI เนี่ยไม่น้อยไปกว่า 14% วันนี้ผมไม่เอานะครับจะเห็นว่าปริมาณหุ้นเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วเลยยิ่งเราเลือก ROI ที่สูงมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า choice ในการเลือกน้อยลงนะครับด้านขวามือในตารางที่มันจะออกมาก็เราจะเห็นว่าทุก choice ที่เราฟิลเตอร์ในด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะส่งผลกับตารางทางด้านขวามือนะครับในที่นี้สมมุติว่าเราเป็นคนที่อยากจะหา ROI ที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับหุ้นตัวนี้ใน strike price เท่านี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าณตอนนี้ตัวที่สูงที่สุดเนี่ยคือตัวนี้ 128.97 นะครับแล้วก็เราสามารถเทรดหุ้น FedEx 150ในอีกประมาณ2 ศุกร์ข้างหน้านะครับแล้วก็ได้เงินมาประมาณเท่านี้นะครับเป็นแล้วแต่ strategy ของเราแต่ละคนนะครับเราอาจจะอยากได้ ROI ที่น้อยลงมานิดนึงแต่ว่าย่นระยะเวลาไปอีก1 สัปดาห์นะครับก็คือแทนที่เป็น21เนี่ยก็ลดมา1 สัปดาห์เป็นวันที่14นะครับแล้วก็ได้เงินผลตอบแทนที่ค่อนข้างที่จะโอเคอันนี้สุดท้ายก็แล้วแต่ว่าเราต้องการตัดสินใจที่จะเทรดที่ราคาเท่าไหร่นะครับทีนี้ต้องอย่าลืมว่ายิ่งเราเทรดที่ strike price ต่ำลงไปเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะได้ return ที่กลับมาน้อยลงไปเท่านั้นด้วยเช่นกันนะครับสำหรับฟังก์ชันสุดท้ายที่ผมอยากจะโชว์ให้ทุกคนดูนะครับในกรณีที่สมมติเรามี choice ของหุ้นเยอะมากๆเนี่ยแล้วเราอยากจะจัดระเบียบ choice เหล่านี้เนี่ยวิธีที่เราสามารถทำได้อย่างง่ายดายมากเลยก็คือเราคลิกไปที่หัวของแต่ละคอลัมน์นะครับมันจะเป็นตัวที่จะซอร์ตราคาให้เราสมมติว่า analyze ROI เนี่ยเราอยากจะได้จากสูงไปต่ำต่ำไปสูงแล้วก็คลิกมาทีหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้คลิก1 ทีเนี่ยมันซอร์จากต่ำไปสูงนะครับคลิกอีกทีหนึ่งมันก็จะซอร์จากสูงไปต่ำนะครับเช่นเดียวกับทุกอันเลย Premium Collect หรือว่าเวลาวันเนี่ยมันก็จะซอร์ตวันไปเลยวันใกล้ไปวันไกลวันไกลไปวันใกล้นะครับเช่นเดียวกันทำได้กับทุกตารางนะครับ